วัสดีครับพบกับช่องเออีกแล้วนะครับนะวันนี้มีไอเทมอีกไอเทมนึงนะครับมาแนะนำกันเลยนะครับนะก็คือเจ้าเครื่องอเนกประสงค์นะครับเครื่องอเนกประสงค์ในที่นี้เนี่ยผมเอาไปใช้กับรถตัดหญ้านะครับนะก็ประยุกต์รถตัดหญ้าให้เป็นรถตัดหญ้าแบบลากกับ ATV นะครับนะตัวนี้เป็นสตาร์ทไฟฟ้านะครับนะก็ลองสั่งมาดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูเปิดกล่องกันเลยนะครับเขาแพ็คมาค่อนข้างจะดีเลยนะครับดีมากนะฮะผมถือว่าดีเลยแหละครับเพราะว่าแพ็คมาแน่นหนามากใส่ทั้งบับเบิ้ลใส่ทั้งโฟมอะไรมาแน่นเลยนะครับมีลังกระดาษรองข้างล่างด้วยนะครับนะก็มาปั๊บเขาจะห่อเป็นอย่างเงี้ยครับนั่นนะก็มีคู่มือกับตัวประแจให้นะครับแล้วก็กุญแจนะครับตัวนี้เป็นสตาร์ทไฟฟ้านะครับทีนี้เขาไม่ได้ต่อสายมา2 สายนะครับเป็นสายสวิตช์นะฮะเราก็ต่อซะเลยนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้รูปร่างหน้าตาสวยเลยละครับทีนี้เขาไม่ได้ใส่น้ำมันเครื่องมานะครับอย่าลืมเลยนะครับนะจะเอามาเทสเนี่ยพอเทสปั๊บนี่ต้องใส่น้ำมันเครื่องนะครับถ้าไม่ใส่น้ำมันเครื่องพังนะครับนะฮะตัวนี้ใช้ประมาณครึ่งลิตรนะครับเราก็ใช้ของมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับเบอร์30เบอร์40ก็ได้เบอร์30ก็ได้ครับนะผมมีเบอร์40ผมก็ใส่เบอร์40เนี่ยครับน้ำมันเครื่องนะครับตัวหน้าไม่ต้องไปสนมันนะครับนะมันเป็นบอกคุณสมบัติตามอุณหภูมินะครับนะทีนี้เรามาสนแต่เบอร์หลังนะครับตัวข้างหลังนะเบอร์30เบอร์40เบอร์30ก็จะเหลวหน่อยเบอร์40ก็จะหนืดกว่านะครับเบอร์30เนี่ยเหมาะกับตัวที่เป็นเครื่องยนต์ใหม่ๆนะครับนะส่วนใช้เป็นนานๆแล้วก็ใช้เบอร์40ได้นะครับแต่เครื่องอเนกประสงค์ครับไม่ได้ซีเรียสอะไรนะจะใช้เบอร์อะไรก็ได้นะครับทีนี้ก็มาลองกับแบตเตอรี่เลยครับผมบอกเลยนะครับสตาร์ทครั้งแรกสตาร์ทยากมากนะมันต้องเปิดโชคแล้วก็ไล่น้ำมันนะครับนะให้ดีนะครับไล่น้ำมันในลูกถ้วยนะในลูกถ้วยคาบูครับพอสตาร์ทตอนแรกเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดนะเหมือนมันยังใหม่ครับน้ำมันยังไม่ลงไปเลี้ยงที่คาบูนะแนะนำให้ชักสตาร์ทนะครับนะสำหรับสตาร์ทครั้งแรกนะครับเพราะว่าใช้ตัวไดสตาร์ทเนี่ยเดี๋ยวทำไปทำมาไดมันจะไหม้ซะเปล่าๆนะฮะตรงนั้นเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับนั่นนะครับก็แค่ติดยากนิดนึงนะครับพอติดแล้วก็เครื่องเดินเรียบดีครับตอนสตาร์ทนี่นะครับสตาร์ทครั้งแรกเขาให้ติดเครื่องทิ้งไว้5 นาทีด้วยนะครับเป็นการรันอินนะเสร็จแล้วเราก็ไปประกอบใช้งานกันเลยครับนะผมเอาไปลากกับ ATV นะครับไปติดกับเครื่องตัดหญ้านะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับสินค้าในตะกร้าด้านล่างเลยครับขอบคุณครับ